อยากปรับความสว่างหน้าจอ iPhone อัตโนมัติลองเข้าไปดูใน Setting Display and Brightness แต่ไม่มีให้เลือกปรับแบบอัตโนมัติปุ่มมันหายไปไหนหรือต้องไปตั้งค่ายังไงมาติดตามได้เลยครับให้เราเข้าไปที่ Setting จากนั้นเข้ามาที่ Accessibility นะครับแล้วเราจะเจอ Display and Text Size เข้าไปเลยครับเลื่อนลงไปข้างล่างสุดนี่ไงมันมาซ่อนอยู่นี่โอ้โห Auto Brightness เปิดเลยครับแค่นี้ครับคราวนี้ก็จะทำการปรับความสว่างหน้าจออัตโนมัติให้เราแล้วนะครับไปซ่อนปุ่มสักไกลเชียวการเปิดฟังก์ชัน Auto Brightness จะช่วยประหยัดแบตเตอรี่ให้เครื่องเราได้ด้วยเพราะว่าเซ็นเซอร์ในโทรศัพท์นั้นก็จะวัดความสว่างของแสงนะครับและปรับแสงหน้าจอให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่เราใช้งานอยู่ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribeเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ